เด็กอ้อยหลับแล้วไม่นอนแล้วมันหลับนี่ก็รู้เขานะคะกัดแล้วก็เลยครับฝนตกลูกแล้วก็เงียบก่อนน้องนี่ไม่ถ่ายเลยคือน้องพวกเราทำไมทำไมไม่ทำไมนี่มันถูกโลกเลยนะดูเขาดูเขาดูเล็กไม่ตื่นตื่นมีเรื่องละตื่นแล้วซุป